อินทรีย์นี่มันต้องขึ้นอยู่กับธรรมชาติแต่เคมีเราวางโปรแกรมได้เลยว่าจะให้มันงามไหมออกเมื่อไหร่เราไม่ต้องมาเหนื่อยละใช้ยาขยะพ่นต้นพืชอะไรเราก็สวยงามเคมีนี่ปุ๋ยแพงมากจะว่าอินทรีย์โรยก็กำโรยมันก็พออยู่บ่กินแต่มันดีต่อสุขภาพปลูกมันก็ยากเหมือนกันบางรุ่นเป็นแม่เขาก็ไม่ได้ตังก็มีนะได้กาตกเกตไม่ขายกาดก็ไม่ใช่ขายหมดเกษตรอินทรีย์เกษตรกรขายน้ำลายเป็นเกษตรขายฝันผมพยายามจะทลายคำนี้ผมตั้งเป้าเลยว่าผมจะทำอาชีพเกษตรอินทรีย์ให้เป็นอาชีพหลักให้ได้คือผมโตมากับกองต้นข้าวโพดฝักอ่อนที่เขียวเต็มชุมชนแม่ทานเลยตอนเด็กก็คือจะไม่ค่อยได้ไปสวนเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยชวนไปเพราะมันเป็นแปลงใหญ่ๆใช้ปุ๋ยใช้อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับรุ่นพ่อก็จะมองถึงเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารความยั่งยืนด้านที่ดินปลูกทุกอย่างเองจากอดีตที่มันไม่มีหลากหลายก็สร้างความหลากหลายขึ้นมาค่ะบางทีเนี่ยก็จะแอบไปแบบขอไปเล่นกับที่สวนครอบครัวที่เขาทำเนี่ยออร์แกนิกก็ได้เห็นแล้วก็ได้วิ่งเล่นได้มีอะไรกินมีมะขามมีฝรั่งมีอะไรให้เก็บกินได้ไม่ได้เหมือนที่สวนของเราที่จะไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็คือจะกินก็ต้องหิ้วมาจากที่บ้านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วิถีเกษตรเรียนช่างก็จบมาปุ๊บก็ไปอยู่โรงงานอุตสาหกรรมเลยมีชีวิตเป็นแบบนั้นอยู่เดือน2 เดือนเม็ดเงินได้จริงอันนี้เน้นแล้วแต่ใครจะชอบเลยแต่ผมว่ามันเหนื่อยเกินไปได้พูดคุยกับเพื่อนๆที่เป็นออร์แกนิกก็ชักชวนมาลองทำดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่าแม่ลองปลูกผักบ่อยกะแม่ก็ว่าแม่ก็ปลูกนี่มันก็ง่ายดีนะปลูกเคมีเนาะแม่ก็บอกว่าอันนี้แหละที่ส่งเองเรียนตั้งแต่น้อยจนแก่แล้วก็คือข้าวโพดฝักอ่อนนี่แหละมันก็เป็นเรื่องจริงก็คือเขาทำอย่างเดียวนะน้องทำกับข้าวโพดเนาะอันนี้เถียงไม่ได้เลยนะโอเคปีแรกก็ต้องมาทำข้าวโพดกับแม่ก่อนพอผ่านไปปีนึงก็แม่ผมลองทำเกษตรอินทรีย์เหมือนเพื่อนๆดูสักหน่อยดีไหมคิดอยู่หลายวันอยู่เขาหันรายได้เปิ้นนะก็ลองดูลูกปลูกฝรั่งปลูกผลไม้อะไรที่เราเพ้อฝันเห็นอันไหนก็เหมือนจะง่ายปลูกเป็นลูกหมดไม่มีทางพอไปปีที่2เนี่ยได้มาอยู่กับจุ๋มเราอาจจะถนัดเรื่องแปรรูปนิดหน่อยครับผมรอดกับขายน้ำเต้าหู้มาเป็น10 ปีนะใช้ถั่วเหลืองออร์แกนิกเพราะว่าชุมชนแม่ทามันมีตลาดอยู่แล้วห่วงเกษตรอินทรีย์มีจริงใจมีตลาดนัดหลายๆที่ในเมืองเชียงใหม่ไปตลาดสีเขียวต่างๆเนี่ยผ่านไปเกือบ10 ปีเนาะทำผักกล่องส่งถึงบ้าน CSA เรารวมเป็น5 คนก่อนถือว่าทำให้พวกผมมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้คนรู้จักขยายเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เรียกแม่ทาออร์แกนิกเราเริ่มเจอกับหลากหลายองค์กรที่เข้ามาเนาะทั้งภาครัฐเอกชนปี58-59เนี่ยครับผมจุ๋มต๋องพวกเนี้ยจะมาลองทำเป็นการขายที่เยอะๆดูมีโอกาสที่ดีได้ไปขายผักในท็อปมาร์เก็ตก็เรียนรู้กันหลายอย่างเลยว่าวิธีการที่จะปรับตัวให้ผักพื้นบ้านหรือว่าวิถีชุมชนเข้าไปอยู่ในโมเดิร์นเทรนด์ผ
ผมว่ามันหวานญี่ปุ่นนี่นะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจครับก็เลยหาพันธุ์ที่มันน่าจะอร่อย แล้วก็น่าจะโอเคกับพื้นที่เราคูนิโอคานิ พันอีกยังก็ เบนิฮารุกะ ลูกกะลูกเกะอย่างนั้นน่ะสอนเตะกระตึงจ อันโนอิโม วัดใดนะวัดจำนะวิสักคำว่า ำจะจำได้กับสีม่วงในสีส้มในสีขาว มันง่ายดิเมืองง่ายเนาะ เราก็จะใช้ภาษาที่เราพูดกับชาวบ้านเนาะมีม่วงมีส้ม ขาว เหลือง เมื่อก่อนปลูกเก่งแต่ไม่มีทีมกลางที่รวบรวมเลยเราก็เลยมาแก้โจทย์แล้วเรามีทีมแล้วนะเราสามารถปลูกตามแผนการต้องการของตลาด แล้วก็วางแผนการผลิตร่วมกันได้ไงครับเราก็เริ่มเห็นช่องทางวอลลุ่มก็ใหญ่ขึ้นเกษตรอินทรีย์แม่ทาคือทุกกระบวนการผลิตไม่ได้มีสารเคมีปนเปื้อนเลยมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของที่แม่ทาเนาะมีทีมงานส่งเสริมลงติดตามตรวจทุกๆ 3-4 เดือนอันที่2ก็คือ Certificate เราใช้ PGS เป็นมาตรฐานที่มีส่วนร่วม สำหรับปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยภายในชุมชนวัตถุดิบเนาะเป็นขี้งัวขี้ไก่ขี้หมูแล้วก็เป็นเศษใบไม้แต่ว่าต้องผ่านกระบวนการหมักเกิน3 เดือนขึ้นไปลูกชายจะทำเป็นอินทรีย์ชวนพ่อมาทำก็ต้องปรับความคิดครับปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันหลายๆอย่างอะทำปุ๋ยหมักทำอะไรอีกเยอะแยะมันก็เหนื่อยมาก ต้องขยันถอนหญ้าเนาะหญ้ามันจะขึ้นเยอะ ถ้าเราถอนหญ้ามันตันก็จะแค้นจะบางงามอีกอะ ถอนกระยาอันนี้3 วันมันนี่เลยก็แฮม3 วันให้แล้วตัวนี้ประมาณไหล3 งานกุดแห้งก่อมไดเดี๋ยวห่างมันแก้วจะพุดก่อยๆคิวเซะเก้าหน่อยๆนี่ถอนได้อยู่ใจเย็นๆต้องฟังมันก็ดีนะคะเขาต้องไปกับยากับปุ๋ยอย่างนี้สบายกินดูต่างกินดีอีกอะเมื่อช่วงปี58แม่ยังทำกะหล่ำให้เดี๋ยวนะหมุนนั่นแม่ก็ยังใส่ข้าวโพดเคมีอยู่นะพอแม่มาเลิกแต่นี่ได้จะประมาณปี60สัวเลยนะเคมีนะมันเนี่ยอินทรีย์เต็มตัวนี่นะถึงเนี่ยส่วนผักนี่เนาะรายละเอียดมันนักมันย่อยแต่มันบันนักเฮาคือถือว่าเฮามาถึงวันเฮาได้สตังค์ถึงวันเนี่ย1คือได้ทำเนาะ2คือได้กิน3คือได้ปั่น4ได้ขาย เราจะมีแผนการผลิตที่เราประชุมวางแผนร่วมกับสมาชิกเนาะแล้วเราก็แจกกล้าให้ออเดอร์ในการปลูกกับสมาชิกก็ต้องติดตามว่ามันโตแล้วเป็นยังไงบ้างผลผลิตออกมาหรือยังบางทีก็ไปขุดดูด้วยนะฮะว่ามันมีเกิดโรคแมลงอะไรไหม หากมันเน่ามันบ่ใหญ่จะมันจะแบบเจริญเติบโตหากมันก็จะแบบไปตัวหน่วยมันก็จะแบบมีตัวมันจะฟอตัวเจ้าเนี่ยทำเป็นโรคเลยนะ เดี๋ยวไปหึงตองพอ โดบอกว่าให้ไปดูต้นมะเขือเทศด้วยมันเป็นโรคใบเป็นอย่างไรก็ แบบไม่ใครปลูกแล้วเนาะปลูกแล้วมันได้ผลเนี่ยถ้ามันเป็นโรคแล้วมันเอามาอยู่เพราะเฮาใช้เคมีกาชีวพันธุ์ เดี๋ยวเขาจะคนน้ำมาผลน้ำหลอมบึดไปเอาเลยก็ได้อะมันแรงนะต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนเป็นไวรัสแต่มันจะแก่ไม่ค่อยตกต้องลกควางอย่างเดียวปลูกอย่างอื่นเนาะบ่จุ๋มบอกว่ามีกระหล่ำดอกบรอกโคลีฮะเนี่ย เขาก็มาดูเฮามีปัญหาหยังก็เขาก็จะมาพอเฮาว่าแก้ได้ก็แก้ได้เขาก็มาแก้เมื่อก่อนเนาะคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือมาร์เก็ตติ้งพอเราทำไปจริงๆเนี่ยผมว่าฐานการผลิตยากกว่าเพราะเราอยู่กันหมู่หลายอะฮะคนเป็น100 กว่าครอบครัวไม่มีทางที่จะคุยกันเข้าใจ 100% ได้คนนี้ก็อยากปลูกเยอะคนนี้ก็อยากปลูกสิ่งของที่มันแพงกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่มีทางที่ผมจะปลูกมันหวานญี่ปุ่นออกมาสัปดาห์ละ1 ตันได้เป๊ะๆสลัดฤดูเนี้ยสมมติว่าปกติให้ปลูก500 ต้นต่อสัปดาห์พอมาฤดูหนาวเนี่ยต้องเหลือครึ่งนึง250 ต้นก็พอเพราะว่ามันต้นใหญ่อันนี้ผมว่าเป็นงานเซนซิทีฟที่ยากมากถ้าเกิดว่าฐานไม่แน่นและทะเลาะกันเนี่ยเจ๊งเหมือนกันอันนี้ผมว่าเป็นงานที่ต้องวางดีๆแม่เข้าใจโดเขาจะประชุมก่อนไผจะปลูกอะไรอย่างหลังจากเข้าออกแล้วเฮ้มาลงออเดอร์เนอวันที่นี่คุณจะปลูกนี่
มาถึงวันนี้ก็ล่มลุกคลุกคลานเหมือนกันกำว่าโลกร้อนนี่มันแบบนี้อากาศมันแบบจะเหมือนสมัยตะก่อนมันก็ อย่างถั่วลันเตาหวานถั่วแขกอะไรพวกนี้ฮะถ้าโดนลูกเห็บเม็ดเล็กๆอ่ะกระแทกใส่ผลเล็กผลใหญ่พี่ก็คือช้ำหมดเลยใช้ไม่ได้หมดเลย วันที่7 กุมภา4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงฝนถึงเห็บเลยมันมายังว่านะกำให้กันยังน้อยนะกะแม่ก็โทรห้องตองโดเขามาฟอกะเขาก็ว่าจังมันเตอป้าเดี๋ยวจะช่วยซื้อเฮ้ยกะโดมันยังซื้อกิโล70อยู่นะหนนั่นนะเหมือนกันช่วยเหลือกันเองคือกำลังใจซึ่งกันและกันเอง ช่วยในการรับซื้อแล้วก็ขอความร่วมมือกับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าที่เขาเข้าใจอะฮะเขาก็รับซื้อแล้วก็อาจจะเอาไปทำเป็นเมนูผัดแปรรูปไปได้ หน้าตาอาจจะไม่สวยแต่มันก็กินได้ไงครับช่วยกันอย่างเงี้ยฮะเขาก็สามารถไปต่อได้ ที่เราจะรับซื้อเกรด A อ่ะมันก็จะประมาณ100 กรัมขึ้นไปเกรด B เนาะ30 กรัมอะครับไปถึง100 กรัมเป็นเกรด A แต่ว่าไอหัวเล็กๆเนี่ยใช้ไม่ได้ละพวงนี้ได้ A หัวเดียวนี่ก็เป็น B ไปละอันนี้ใช้ไม่ได้ ทุกอย่างจะถูกตกลงกันก่อนปลูกหมดแล้วสำคัญมากเลยนะฮะผมมาต้องไปตกลงราคากับหน้าตาของผลผลิตกับลูกค้ามาแล้วแล้วก็กลับมาคุยกันในชุมชนว่าโอเคมันหวานเราต้องหน้าตาเป็นแบบนี้ถึงจะเป็นเกรด A ที่รับซื้อกิโลกรัมละเท่านี้ไม่มีรูไม่มีแมงแล้วก็ไม่ได้งอจนเป็นกอไก่ขอไข่อย่างเงี้ย ภูมิเขาล่างคนเลยภูมิเขาก็คัดออกครับอันที่มันฮักที่มันเป็นแมงก็พยายามไม่เอามาแล้วมานี่เปิดมาคัดเริ่มกันบางทีมันก็เปิดกับปะอยู่มันมีหูน้อยมันก็เอาออกอ่ะปีแล้วเอามา12 ตะกร้าตัวเกรด8ได้ดี4เป็ดแต่แปลว่าตัวเกรดนักเงาไว้นะ แกก็เหมือนบ่นนั่นแหละครับว่าแปรแม่ห้างแปรใบแปรเงามันตกเกรดเยอะบัตรท้อแท้ครับเลยต่อไปอย่างกะมันไม่ใช่มีกับของผมว่ามันมีของลายคนนี่โดนมากกว่านี้ก็มีมันก็บางงามนะครับพอดีเอามาขืนห่างนี่มันคงไปมันได้อะผมก็เหมือนมีไฟซื้ออะแก้ไขใหม่ทำใหม่ช่วงเดียวนี้ครับดีครับเอามา10 ตะกร้าตกเกรด2ได้8ตกเกรดอะขายได้เอาอเมริกามาซื้อพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงที่นะเพราะมันเป็นออร์แกนิกด้วยมันตกเกรดขายดีนะเขาเอาไปตัดแต่งเอาที่มันเป็นรอยแมงออกบ้างเงี้ยมันก็กินได้เหมือนกันนะฮะผมก็โล่งใจในเรื่องนี้ไปอยู่พอสมควรเลยเราทำอินทรีย์กับผงแพ็คตกเกรดยังดีตรงมีคนมาซื้อข้าวโพดเคมีนี่ถ้าแปรน่ะมีใครซื้อเลยนะคุณหึ่งหัวอย่างเดียวสมาชิกทุกคนที่มาขายผักก็คือจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็จะมีเล่มบัญชีของตัวเองก็จะโอนเงินเข้าในบัญชีของแต่ละคนค่ะหนูก็ไม่ได้จบบัญชีโดก็ไม่ได้จบการตลาดตองก็ไม่ได้จบการส่งเสริมเราทำมันมาเรื่อยๆเรามีปัญหาตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเรียนรู้มันปรึกษาหารือกันเรามองเกษตรกรเป็นพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นทีมที่ขับเคลื่อนไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะภาษาเมืองเขาเรียกว่าเอากันเป็นกันลุยไปด้วยกันนะคะมันจะต้องขยับไปพร้อมกันสมมติว่ามอนเหมือนญี่ปุ่นกิโลกรัมละ100อย่างเงี้ยในอนาคตมันโดดไป100 กว่าอย่างเงี้ยก็100 กว่าไปด้วยกันต้องเป็นพ่อค้าคนกลางที่เป็นธรรมของชุมชนที่สุดปีที่ผ่านมาก็คือเอารายได้ให้กับสมาชิกอะค่ะเป็น2 ล้าน3 ล้านอย่างเงี้ยค่ะก็มันเป็นอะไรที่เราภูมิใจลึกๆว่า
เราไม่ได้มีประโยชน์แค่ครอบครัวของเรานะเราดูแลพ่อแม่ของใครหลายๆคนเราดูแลพี่น้องอีกหลายๆคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เขามีรายได้จากตรงนี้แล้วก็สิ่งที่อาชีพที่ทำมันไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมมันเหนื่อยแต่มันก็สนุกมันพักไปกาดแล้วแม่ก็เอามันติโตเกตของไอโดเขาไปขายก็ได้ราคาดีก็ พอแม่ได้ไปสัมผัสในตลาดเขาเริ่มแบบสนุกกับมันอะพี่มันได้เงินเข้ามาแบบทีละ5 บาท 10 บาทมันอาจจะดูน้อยแต่มันเข้ามาเรื่อยตอนนั้นป้าเป็นมะเร็งเลยอยากจะเลิกเคมีอินทรีย์นี่จะเสียตังค์เกี่ยวกับแรงงานเยอะเลยเพราะว่าพ่นยาก็ไม่ได้ตอนนี้เป็นอินทรีย์หมดรู้สึกปลอดภัยชีวิตเรามันดีขึ้นอากาศก็ดีมันหลงรักไปแล้ว ทำแล้วมันมีความสุขมีลูกค้าที่เขาเข้าใจเขาทำสวนยางเปิ้นจะมาต่อราคาเขาเลยแถมยังบางคนหือแบบแม่ไม่ต้องทอนให้ค่าน้ำมันนี่บางคนนี้ใจดีนะอยากจะเชิญชวนแล้วก็ให้คนหันมาสนใจผักอินทรีย์มากขึ้นเพราะมันก็จะดีต่อสุขภาพแล้วก็สนับสนุนผู้ที่ปลูกเนี่ยเขาก็มีกำลังใจในการทำงานเพื่อเป็นธุรกิจของเขาด้วย กลุ่มคนที่ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนหนูไม่ได้โทษเขาว่าทำไมเขาถึงไม่เปลี่ยนซึ่งก็ต้องใช้เวลาเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะคะทำมายาวนานตอนนี้ก็14 ปีต่อเนื่องค่ะมันมีความสำคัญมากเนาะเมล็ดพันธุ์ปลูกจากรุ่นสู่รุ่นส่งต่อรุ่นสู่รุ่นรวมถึงสิ่งที่เราทำอยู่มันก่อเกิดประโยชน์ให้กับชุมชนสังคมได้จากรุ่นแม่รุ่นพ่อที่เขาปลูกเพื่อกินเพื่อจำหน่ายแบ่งปันแต่พอรุ่นหนูเนี่ยจะคิดไปถึงเรื่องของ holistic well-being ความสมดุลของสุขภาวะต่างๆทางทีมแมทาออร์แกนิกออกแบบเป็นหลักสูตรแบ่งปันให้กับคนที่เขาอยากเรียนรู้ในอนาคตเนี่ยแม่ทามันพัฒนามาตั้งแต่ปี 29เนี่ย30 กว่าปีมันส่งทอดแต่ว่าวิธีการมันต่างอย่างรุ่นแรกอาจจะเลคเชอร์พาไปทำงานวิจัยแต่พอรุ่นผมเนี่ยผมทำค่ายแต่ว่าวิธีคิดเดียวกันส่งเสริมเรื่องการพัฒนาชุมชนเหมือนกันก็ทำเรื่อง Training and Tour เป็นแผนกซัพพอร์ตของทุกแผนกทุกอย่างที่ในแม่ทาก็ชวนน้องๆครับถ้าเราอยากออกแบบให้มันดูสนุกโดยตัวเราด้วยทำงานไม่เบื่อแล้วมันส่งเสริมกับพี่น้ององค์กรในชุมชนด้วยอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นแบบไหนทุกองค์กรช่วยกันขับเคลื่อนเพราะว่า 4,000 กว่าคนนะต้องกินดีอยู่ดีเราสามารถทำอาชีพเกษตรอินทรีย์ให้เป็นอาชีพหลักให้คนในชุมชนได้แล้วในตอนนี้ผมใช้วิธีการทำให้เป็นเชิงประจักษ์ให้เห็นว่าถ้ามาทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยคุณรอดนะคุณเลี้ยงครอบครัวได้ส่งลูกเรียนได้จริงคือคนที่อยู่ชุมชนเล็กๆแบบนี้อย่างผมอยู่เนี่ยมีอะไรนิดหน่อยนะจะรู้กันหมดเลยอันนี้เป็นสื่อที่เร็วที่สุดดูแม่ไอโดสิมันเอามันหวานญี่ปุ่นไปขายเป็นลำรถน่าจะได้หลายหมื่นนะอย่างเงี้ยใช้แบบนี้สู้ดีกว่าว่าอยู่ได้จริงไม่ได้โม้ปรากฏว่ามีคนซื้อเยอะมีลูกค้าชอบกินแล้วก็พอมันออกมาเยอะเนี่ยเราก็เก็บไว้ได้เพราะว่ามันหวานเนี่ยยิ่งอยู่นานยิ่งหวานเคยคุยกับต๋องกับจุ๋มกับทีมแล้วถ้าเราขายได้สัก100 ตันเนี่ยเราน่าจะแบบอยู่ได้เลยเนาะพอมาปี6667นะครับมันโดดไป100 กว่าตันเราคิดว่าเฮ้ยมันก็มาถึงวันนี้ได้นี่หว่าอย่างเงี้ยต้องขอบคุณทุกคนเลยรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ทำมาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาพวกผมหมดเลยเกษตรกรที่ไฟไปด้วยกันนะฮะล้มก็ล้มไปด้วยกันและอันที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริโภคที่เข้าใจแล้วก็ทำให้เกิดอาชีพที่มั่นคงให้กับคนที่อยู่ในชุมชนได้ขยายเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับแม่รู้สึกแบบแม่มีความสุขที่ได้ปลูกพืชผักแล้วก็ขายรายได้เป็นกอบเป็นกำสามารถส่งน้องเรียนได้สามารถชำระหนี้สินได้อย่างเงี้ยภูมิใจมาก ลูกชายเก่งปีกมาพัฒนาบ้านเฮาเนาะช่วยพ่อช่วยแม่มีรายได้มีงานทำเนาะพวกป้าลุงเขาพูดว่าเราน่าจะเจอกันก่อนนี้เนาะป้าจะได้ปลูกผักอินทรีย์ตั้งแต่เริ่มเลยอย่างเงี้ยครับเฮ
เขามีพักอย่างที่เขาปลูกไปเขาก็ได้กินด้วยเขาไม่ได้ซื้อด้วยไงมันก็ประหยัดก็ดีแบบว่าก็ส่งลูกส่งเต่าแฮนจบมาไปยืมทางไผ่กรรมอินทรีย์นี่มันต้องมาจากใจอะคุณมันต้องตกที่ใจก่อนนั่นเขาว่าพักใส่อย่างงามใส่ใจเฮาเนี่ยอินทรีย์นี่นะถ้าดินเขามันอุดมสมบูรณ์นะเปรียบเหมือนคนเนี่ยคนเขาถ้ามันร่างกายสมบูรณ์มันก็ไม่ค่อยจะมีโรคภัยก็ เกษตรอินทรีย์ของแม่ทาคือเราน่าจะใช้คำว่าเกษตรกรรมยั่งยืนเป็นตัวนำมากกว่าครับจะเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนได้ก็ต้องยั่งยืนทั้งดินน้ำป่าและคนต้องมีคนรุ่นใหม่ที่มาสืบทอดในกระบวนการที่ทำเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดให้ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ